เครื่องนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องหัวญี่ปุ่นนะครับเอามาทำเช็คใหม่นะครับตามคลิปเลยนะครับตามตัวชุดหางครับมารุนากะหางแท้นะครับกับชุดแฮนด์นะครับฟังก์ชันมัลติฟังก์ชันของมาเทนนะครับชุดแฮนด์ตัวนี้มันจะปรับระดับล็อกคันเร่งได้นะครับสมมุติถ้าเรากำคันเร่งค้างสุดเราอยากให้รอบเครื่องสมมุติรอบเครื่องอยู่ 9,000 อยากใช้แค่รอบเครื่อง 8,000 ก็เลื่อนตัวนี้เอาครับมันจะตั้งระดับเร่งของคันเร่งครับตัวนี้ครับนี่ครับชุดหางดูคร่าวๆมาดูนะครับพอดีประกับถอดออกครับลืมรัดมานี่ครับประกับอยู่นี่เดี๋ยวลองเครื่องมันจะเร่งออกโอเคครับเดี๋ยววางกล้องกันนะ